สวัสดีค่ะมาพบกับสาวน้ำมนต์คนโคราชอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีลายเสื้อสวยๆมาชวนถักอีกแล้วค่ะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเรียกลายนี้ว่าดอกมหาหงส์หรือชาวอีสานบ้านเฮาเอิ่นว่าดอกสะเลเตนะคะ เพราะเวลาถักเสื้อตัวนี้ก็ชวนให้นึกถึงดอกไม้ชนิดหนึ่งชื่อว่าดอกมหาหงส์หรือดอกสะเลเตนั่นเองค่ะ เพื่อง่ายต่อการค้นหาคลิปก็ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าดอกมหาหงส์แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลย อุปกรณ์ที่เราจะใช้ถักในวันนี้ เราจะใช้ไหมเนื้อฝ้ายนะคะ เส้นขนาด 18 เข็มเราจะใช้หัวใหญ่นิดนึง 1.5 ค่ะ แล้วก็กรรไกรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลย เราจะคล้องไหมเป็นวงกลมขึ้นด้วยโซ่ 12 เสร็จแล้วก็ให้ปักลงโซ่แรกที่เราขึ้นงาน ดึงผ่าน เราจะขึ้นงานด้วยโซ่ 5 พับหางไหมไปด้วยค่ะ เมื่อได้โซ่ 5 เสร็จเราก็จะ x ลงไปในห่วง 5 หลัก 1 2 3 4 5 นี่คือมุมที่ 1 นะคะ มุมที่ 2 1 2 3 4 5 โซ่ 5 แล้ว x ลงไปในห่วง 5 ครั้งเหมือนเดิม มุมที่ 3 โซ่ 5 x ลงไปในห่วง 5 ครั้ง มุมที่ 4 1 2 3 4 5 แล้วให้ x ลงไป 5 ครั้ง เราได้ครบทั้ง 4 มุม หลักสุดท้ายเราก็ไป4ดึงผ่านกับตรงจุดเริ่มต้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ห่วงเล็กๆตรงนี้ 4 มุม แถวที่ 2 ค่ะ ให้เลื่อนห่วงเข้าไปในห่วงตรงโซ่ 5 นะคะ 1 ครั้ง ถักโซ่ 5 1 2 3 4 5 พอ2 คอลงไปในห่วงปลดปลดปลดแบบนี้นะคะ เราจะได้2หลักแล้วรวมกับโซ่ 5 นะคะ พอ2 คอหรือพันเข็ม2 ครั้งลงไปในห่วงเดิมอีก ดึงขึ้นมาปลดปลดปลด3 ครั้งนะคะ พอได้ครบ3 ครั้งโซ่ 5 1 2 3 4 5 แล้วก็ให้แทงแบบนี้ค่ะ แทงเฉียงๆแบบนี้ดึงผ่านแบบนี้ แล้วก็ให้ถักพอ2 คอ 3 ครั้งลงไปที่เดิม 1 2 3 ทั้งหมดจะได้6หลักนะคะ รวมกับโซ่ด้วย ขั้นด้วยโซ่ 5 เสร็จแล้วก็พอ2 คอลงในห่วงเดิม3 ครั้ง ปลด 1 ปลด 2 ปลด 3 หลักที่ 1 หลักที่ 2 หลักที่ 3 ได้ครบ3 หลักก็จะทำตุ่มแบบนี้ด้วยโซ่ 5 1 2 3 4 5 แล้วก็ให้แทงเฉียงๆลงแบบนี้ค่ะ ดึงผ่าน แล้วก็ให้ทำพอ2 คออีก3 ครั้งลงในห่วงเดิม 1 2 3 ครั้งที่ 3 1 2 3 เราก็จะได้1กีบแล้วนะคะ มี2ติ่งแบบนี้ตรงกลางจะเป็นโซ่ 5 นะคะ เราจะทำกีบถัดไปเราก็พอ2 คอลงในห่วงหลักถัดไปเลย3 ครั้งค่ะ 1 2 3 ได้ครบ3 ครั้งโซ่ 5 แล้วก็ทำติ่งค่ะ ด้วยแทงเฉียงๆแบบนี้ให้ได้2 เส้นนะคะ ดึงผ่าน แล้วก็พอ2 คออีก3 หลักลงที่เดิม
ต่อไปเราก็จะทำห่วงด้วยโซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็ทำเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ3ครั้งนะพอ2คอครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ได้ครบ3ครั้งก็ทำติ่งด้วยโซ่5แทงเฉียงๆค่ะดึงผ่านใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางดึงตรงติ่งตรงนี้ไว้นะคะมันจะทำง่ายจบด้วยพอ2คออีก3หลักลงที่เดิมเราได้2กีบแล้วนะคะมุมถัดไปพอ2คอลง3ครั้งได้ครบ3ครั้งโซ่5แทงดึงผ่านแล้วก็พอ2คออีก3ครั้งปลดทีละ2ห่วง3รอบนะคะใน1หลักได้ครบ6หลักขั้นด้วยโซ่5แล้วก็เหมือนเดิมพอ2คอ3ครั้งทำตุ่มด้วยโซ่5แทงเฉียงดึงผ่านได้3มุมแล้วนะสุดท้ายพอ2คอลงในห่วง1 2 3ครั้งที่1 1 2 3ครั้งที่2 1 2 3ครั้งที่3โซ่5แทงเฉียงดึงผ่านแล้วพอ2คออีก3หลักขั้นด้วยโซ่5พอ2คอ3หลักทำตุ่มด้วยโซ่5ดึงผ่านจบด้วยพอ2คออีก3หลักในหลักสุดท้ายเราก็จะมาซีดึงผ่านกับโซ่ที่5 1 2 3 4 5จบแถวที่2ค่ะลักษณะงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะในขั้นตอนของแถวที่2ต่อไปแถวที่3เราจะถักโซ่10วนรอบนะคะ x ลงไปในนี้1ครั้งก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถักมือหลวมๆนะคะดึงเข็มยาวๆงานเราจะได้ยืดหยุ่นค่ะแล้วก็ x ลงในโซ่5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ x ลงระหว่างกีบที่1กับกีบที่2เนี่ย x ลงไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 x ลงในโซ่5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 x ลงระหว่างกีบโซ่10 x ลงในโซ่5 x ระหว่างกีบโซ่10 x ลงในโซ่5 โซ่10แล้วก็ซีดึงผ่านตรง x ที่เราขึ้นงานซีดึงผ่านค่ะแถวที่3ก็จะออกมาเป็นโซ่10วนรอบนะคะ
ต่อไปแถวที่ 4เราจะถัก x ลงไปในนี้นะคะ ในห่วงตรงโซ่10เนี่ยเป็นจำนวน 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 พอได้ครบ 5 ครั้ง โซ่ 5 แทงเฉียงๆดึงผ่าน ติ่งที่ 1 ค่ะ แล้วก็ x 4 หลัก โซ่ 5 ทำติ่งที่ 2 ต่อไปเราจะถัก x 6 หลักลงในนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วให้ทำโซ่ 5 ทำติ่งที่ 3 ลงไปแทงเฉียงๆให้ได้ 2 เส้นนะคะ แล้วก็ดึงผ่าน ติ่งที่ 3 นี่มันจะอยู่ระหว่างกลางตรงกีบตรงนี้นะคะ เราถักต่อไปด้วย x 3 หลัก ติ่งที่ 1 ที่ 2 ติ่งที่ 3 มันก็จะตรงนี้นะคะ ระหว่างกลาง แล้วก็มาถัก x 3 หลักฝั่งนี้ เราจะถักโซ่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆดูนะคะ เสร็จแล้วให้ปลดเข็มออกค่ะ ปลดเข็มเอามือนี้จับไว้นะคะ จะได้ไม่เลื่อน เราจะแทงเข็มเข้าไปตรง x นะคะ นับ 1 2 3 ตรง x หลักที่ 3 นะคะ แล้วก็ไปดึงเอาห่วงนี้มาค่ะ ลอดผ่าน แบบนี้นะ โซ่ 1 เราจะถัก x ลงไป 4 หลัก 1 2 3 4 แล้วจะทำติ่ง 1 2 3 4 5 แล้วก็แทงเฉียงๆ ติ่งนี้ทำด้วยโซ่ 5 หมดเลยนะคะ x ลงไป 3 หลัก 1 2 3 ทำติ่งด้วยโซ่ 5 ต่อไป x 3 ครั้ง 1 2 3 แล้วก็ให้มาทำติ่งแบบนี้ 1 2 3 4 5 ดึงผ่าน แล้วก็มาทำ x 4 หลักลงในนี้นะคะ เหมือนฝั่งนี้เลย 1 2 3 4 นี่นะ มันจะเหมือนกับว่าดอกดับเบิล2 ชั้นนะคะ ต่อไปเราจะมาถักฝั่งนี้นะคะ ซึ่งจะเหมือนกันกับตัวนี้เลยก็คือเราจะต้องทำตุ่มอีก2 ครั้ง ตรงนี้นะ เราจะมาทำโซ่ 2 ลงในนี้เลยค่ะ ลงในไอโซ่10ฝั่งนี้เลยนะ 1 2 โซ่ 5 แทงเฉียงๆดึงผ่าน นี่คือตุ่มที่ 1 ต่อไปนะคะ เราจะทำตุ่มที่ 2 แต่ก่อนจะไปเราต้องถัก x อีก 4 หลักนะคะ 1 พับตรงนี้ลงค่ะจะได้ถักง่าย 2 3 4 ทำตุ่มที่ 2 ด้วยโซ่ 5 แทงเฉียงๆดึงผ่าน นี่นะ งานก็จะเป็นระดับแบบนี้ เห็นไหมคะ มันจะตรงกันทั้ง2 ข้าง ต่อไป x 5 หลัก 1 2 3 4 5 จบด้วย x ลงบน x แถวที่แล้วนะคะ นี่คือมุมที่ 1 นะคะ หรือจบกลีบช่วงกลีบที่ 1 หรือช่วงมุมที่ 1 ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ ในกลีบต่อไปที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 เราก็เริ่มทำตั้งแต่จุดเริ่มต้นด้วย x 5 หลัก ทำตุ่ม x 4 หลัก แล้วก็ทำตุ่มค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ ค่อยๆดูนะ x ลงไป 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 ทำตุ่มด้วยโซ่ 5 แทงเฉียงๆให้ได้ 2 เส้น ดึงไหมผ่าน
x 4 หลักลงไป1 2 3 4ทำตุ่มด้วยโซ่5ดึงผ่านแล้วก็ x 6 หลัก1 2 3 4 5 6ได้ x 6 หลักทำตุ่มที่3แทงเฉียงดึงผ่านแล้วก็ข้ามมาทำฝั่งนี้นะคะ x ลงไป3 ครั้ง1 2 3พอ x 3 ครั้งโซ่10 4 5 6 7 8 9 10ปลดเข็มปักเข็มลงไปนะคะนับ1 2 3ปักลงไปหลักที่3ไปเกี่ยวเอาห่วงนี้มาแบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะมาทำไอ้ตรงชั้นที่2นะคะ x 4 หลักทำตุ่ม x 3 หลักทำตุ่มที่2 x 3 หลักทำตุ่มที่3แล้วก็ x 4 หลัก x ลงไป4 หลัก1 2 3 4ตุ่มที่1อย่าลืมนะตุ่มเดินด้วยโซ่5หมดเลยแล้วก็ x 3 หลักตุ่มที่2 x 3 หลักแล้วก็ทำตุ่มด้วยโซ่5นี่นะแล้วก็จบด้วย x 4 หลักนี่ค่ะตรงชั้นที่2นะก็จะเป็นลักษณะนี้มี3ตุ่มมาลงฝั่งนี้แล้วทีนี้ x 2 หลักตุ่มด้วยโซ่5 4ดึงผ่านนี่นะตุ่มที่1ของลงฝั่งนี้แล้วนะมันก็จะตรงกับอันนี้ขั้นด้วย x 4 หลักแล้วก็มาทำตุ่มที่2แล้วก็จบด้วย x 5 หลัก x 4 หลักก่อนพับฝั่งนี้ลงนะจะได้ถักง่ายๆ1 2 3 4 5ตุ่มที่2จบด้วย x 5 หลักพอ x 5 หลักอย่าลืม x ลงบน x นะคะเพื่อจบกลีบ x ลงบน x แถวที่แล้วแบบนี้ค่ะนี่นะคะให้เราทำไปให้จบอีกทั้ง2กลีบเราถักจนมาถึงกลีบสุดท้ายหรือมุมสุดท้ายนะคะจบด้วย x 5 หลักปักตรง x นะคะของแถวที่แล้วดึงผ่านเลยนี่ค่ะเราก็จะได้ทั้ง4มุมออกมาเป็นลักษณะนี้นะก็ตัดไหมนะคะตัดไหมแล้วก็ซ่อนไว้ตามซอกโซ่งานของเรานะคะหางไหมก็เก็บให้เรียบร้อยค่ะและนี่ก็คืองาน1 ดอกเต็มที่เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจัดเก็บหางไหมเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนจะนำไปประกอบเป็นตัวเสื้อคุณจะวางเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมแล้วก็ต่อออกไปแบบนี้ก็ได้นะแต่เดี๋ยววันนี้สาวน้ำมนต์จะทำวางลักษณะนี้ค่ะแล้วก็ต่อเป็นคอวีนะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีเชื่อมกันเลยค่ะวิธีการเชื่อมดอกนะคะงานต่อดอกทุกชิ้นงานเลยเราจะถักดอกแรกเป็นดอกเต็มนะคะ1 ดอกเลยทั้ง4มุมแบบนี้นะแล้วเราก็จะนำดอกต่อไปค่ะเอามาเชื่อมกับดอกแรกนะคะโดยจุดที่เราจะเชื่อมเข้าไป1 2 3 4 5 6 7 8เราจะเชื่อมเข้าไปตรง8จุดนะคะนี่ค่ะสังเกตนะจุดบนสุดของกลีบถึงจุดบนสุดของกลีบนี่นะทั้งหมด8ตุ่ม
เราก็ได้ถักชิ้นที่สองออกมา1 2 3พอตรงมุมที่3นี่แหละไอ้ตรงก่อนที่จะถึงทำตัวตุ่มที่2นี่นะปกติเราทำโซ่5ใช่ไหมครึ่งหนึ่งของโซ่5เราจะถักแค่โซ่2ค่ะแล้วก็ไปหยิบชิ้นงานที่เราจะเชื่อมนะคะจุดนี้นะถึงจุดนี้ดูดีๆนะคะแทงเข้าไปค่ะจะดึงเข็มผ่านก็ได้นะคะแต่เราจะถัก x แล้วก็ต่อด้วยโซ่2ปล่อยชิ้นนี้ค่ะปล่อยชิ้นนี้แล้วก็มาหยิบชิ้นที่เรากำลังถักนี่นะCดึงผ่านแบบนี้ค่ะมันก็จะได้เป็นตุ่มที่2เหมือนนี้เลยทีนี้ก็มาถักฝั่งนี้เลย1 2 3แล้วก็มาทำตุ่มค่ะเหมือนเดิมจะเอาไปเชื่อมไม่ต้องทำโซ่5นะแล้วถักแค่โซ่2แล้วก็ปล่อยชิ้นนี้ไปหยิบชิ้นหลังนะคะค่อยๆดูค่ะมือนี้ก็เอานิ้วก้อยหนีบไว้นะงานจะได้ไม่พลิกไปพลิกมาเสร็จแล้วนะคะด้านหลังชนด้านหลังนะลืมบอกเอาไปแทงกับจุดที่2ก็คือตุ่มที่2 x แล้วก็ถักโซ่2แบบนี้ค่ะปล่อยชิ้นหลังมาหยิบชิ้นที่เรากำลังถักเอานิ้วก้อยหนีบชิ้นดอกแรกไว้นะคะงานจะได้ไม่พลิกไปพลิกมาแล้วเราก็มาซีดึงผ่านกับชิ้นที่เรากำลังถักต่อไปเราก็จะจบด้วย x 4หลักทีนี้ก็ถักปกติค่ะลงมาฝั่งนี้ก็ x 2หลักทำตุ่มอย่าลืมนะทำตุ่มด้วยโซ่2ปล่อยชิ้นนี้แล้วก็ไปหยิบชิ้นแรกเราเรียกว่าดอกแรกดีกว่าเนาะเนี่ยดอกแรกหยิบมาก็ไปเชื่อมกับจุดที่3แบบนี้ดึงผ่านโซ่2ปล่อยชิ้นนี้มาหยิบชิ้นที่เรากำลังถักด้วย C ดึงผ่านขั้นด้วย x 4หลักพับตรงนี้ลงค่ะจะได้ถักง่ายๆ1 2 3 4เชื่อมจุดที่4โซ่2ปล่อยแล้วก็ไปหยิบชิ้นดอกแรกเชื่อมเข้าไปแทงเข็มเข้าไปจุดที่4 x โซ่2ปล่อยมาถักต่อชิ้นที่2ดึงผ่านค่ะแล้วก็มาจบด้วย x 5หลักลงไปพื้นที่ไม่พอก็เอานิ้วนะคะเอาเล็บเราเนี่ยลูดให้มันมีพื้นที่ให้ได้ครบทั้ง5หลัก2 3 4 5แล้วก็อย่าลืมล็อกกลีบตรง x 1ครั้งบน x แถวที่แล้วนี่ค่ะต่อไปเราก็จะเชื่อมกลีบที่2นะคะอีก4หลักเราก็ x ลงไป5ครั้งโซ่2เสร็จแล้วปล่อยค่ะเอาไปเชื่อมกับจุดที่5 x โซ่2ปล่อยแล้วก็มาซีดึงผ่านแล้วก็อะไรเราก็มาดูก็ลืมเหมือนกันเนาะx 4หลักx 4หลักโซ่2ปล่อยเอาไปเชื่อมกับจุดที่6 x โซ่2ปล่อยเอามาซีดึงผ่านกับชิ้นที่เรากำลังถักแล้วก็ x 6หลักตรงนี้ระวังนะคะ1 2 3 4 5 6เราก็ถักต่อค่ะทำตุ่มเล็กๆด้านใน1 2 3 4 5ด้วยโซ่5 C ดึงผ่านแล้วก็ข้ามมาทำฝั่งนี้ด้วย x อีก3หลักถักปกติเราเลยนะพอถักปกติเสร็จชั้นที่2เราถึงจะเอาไปเชื่อมค่ะอีก2ตุ่มเราก็ถักโซ่10ก่อน1 2 3 4 5 6 7
8 9 10ปลดเข็มค่ะ อย่าเพิ่งยุ่งกับชิ้นนี้นะ เรามายุ่งกับไอ้ตรงนี้ก่อน นับ1 2 3ปักเข็มเข้าไปตรงหลักที่3ดึงไหมผ่านโซ่1พอเราจะขึ้นชั้นที่2นี่แหละเราถึงจะเอาไปเชื่อมนะคะอีก2หลักที่เหลือเราก็ถักไป x 4หลัก1 2 3 4โซ่2ปล่อยเอาไปเชื่อมกับจุดที่7 x โซ่2ปล่อยดึงผ่าน x 3หลัก1 2 3จุดสุดท้ายเอาไปเชื่อมกับตุ่มสุดท้ายฝั่งนี้ด้วยโซ่2เอาไปเชื่อมจุดที่8 x โซ่2ปล่อยแล้วก็มา4ดึงผ่านด้านหน้าที่เหลือเราก็ถักปกติเลยนะคะ1 2 3ทำตุ่มด้วยโซ่5 4ดึงผ่านจบชั้นนี้ด้วย x 4หลักมาถัก x 2หลักลงในโซ่ที่เหลือนี่ค่ะทำตุ่มด้วยโซ่5 4ดึงผ่านมันก็จะเหมือนกับตุ่มนี้นะคะเพียงแต่ตุ่มด้านนี้เราไปเชื่อมกับดอกที่แล้วค่ะทีนี้ก็ทำ x 4หลัก1 2 3 4โซ่5ทำตุ่มก็จะตรงกับตุ่มนี้นะคะแต่ตุ่มนี้ก็ถูกเอาไปเชื่อมเหมือนกันจบงานด้วย x 5หลักล็อกกลีบด้วย x ลงบน x แถวที่แล้วตรงนี้ดึงผ่านไปเลยค่ะนี่ค่ะตัดไหมได้เลยนะเก็บซ่อนปลายไหมเลยค่ะตามซอกโซ่งานของเราหรือจะใช้เข็มสอยก็ได้นะแต่สาวน้ำมนต์ถนัดเอาเข็มดึงแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาทำให้เรียบร้อยก่อนที่ค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูงานนี่นะคะงานที่เราถูกเชื่อมก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้งานมันก็จะต่อกันค่ะ8จุด1 2 3 4 5 6 7 8ดอกต่อไปเราก็เชื่อมตรงนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8จุดเหมือนเดิมถักออกมาเหมือนดอกที่2นะคะก็คือถัก3กีบพอกีบที่3ถึงตรงจุดสูงสุดตรงนี้เราก็เอามาเชื่อมนะคะเดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าตอนต่อดอกที่3ค่ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆชอบนะคะค่อยๆดูค่ะลายนี้งงแต่ถักออกมาแล้วสวยค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ